อื่นที่จะเริ่มค่ะเราต้องขอบคุณนะคะ British Council นะคะแล้วก็ขอบคุณทาง Handmade เชียงใหม่ขอบคุณโครงการดีๆแล้วก็ขอบคุณผู้ประกอบการสร้างสรรค์อย่าง Normax นะคะที่ทำให้เราทั้งสองคนนี้ได้มีโอกาสย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะทำให้เรามีโอกาสได้เข้าไปมีการได้การเรียนรู้อะค่ะจากเรื่องของกระบวนการต่างๆของผู้ประกอบการแต่ละที่นะคะทำให้องค์ความรู้ต่างๆที่เรานำมาแชร์ในวันนี้ค่ะมันเกิดขึ้นแล้วก็มีความสมบูรณ์มากขึ้นเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ case study จริงๆไม่ได้คนที่อยากจะทำจริงๆนั้นนะคะตรงนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะเดี๋ยวพี่เรนจะเริ่มเข้าเรื่องนะคะก็คือจะเป็นกระบวนการต่างๆเรื่องของทำไมถึงต้องมี creative craft tourism ค่ะครับสวัสดีครับทุกท่านก็วันนี้เราจะมีการบรรยายประมาณ2หัวข้อ3หัวข้อหลักนะครับอันแรกก็จะเป็นเรื่องของ Creative Craft Tourism มันมีหลักการว่ายังไงบ้างแล้วก็เรามาดูว่า Learning Craft Service เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็จะมี Case Study กรณีศึกษาที่เราไปลงพื้นที่มาประมาณ11ที่นะครับก็เนื่องจากว่าโจทย์ที่เราได้รับมาเนี่ยคือโครงการ Handmade-Chiangmai เนี่ยผู้ประกอบการส่วนมากก็เป็น Manufacturing ไม่มีพื้นฐานทางด้านงานบริการทางด้านการท่องเที่ยวเราก็เลยมองว่าควรจะรู้เรื่องของการท่องเที่ยวในมุมภาพรวมๆภาพกว้างๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับควรจะเข้าใจ overview ของการท่องเที่ยวว่ามันเป็นยังไงบ้างคือทุกท่านอาจจะแบบไปเที่ยวไปต่างประเทศมาบ้างแล้วแต่ในฐานะของนักท่องเที่ยวแต่ถ้าท่านต้องจัดการบริการการท่องเที่ยวรวมถึงเรื่องของ Creative Craft Learning พวกนี้ครับท่านจะต้องทำยังไงบ้างได้ค่ะกำลังตื่นเต้นอยู่เลยนะคะจดได้อยู่1บรรทัดแปลเลยค่ะทั้งหมด Alright, so they would like to welcome all of you, and today they will give a presentation in two topics. The first one is a creative craft tourism, and the second one is a learning craft service. In these two topics, thanks to the last November, they got a chance to do the research, go to see the case study. There are 11 cases altogether, and that's such a good chance to know and learn with them. Most of them are the handmade people, the person who do about the handicrafts, and none of them know anything about the tourism. So they give their idea of the tourism to all of them, and they will learn more about how to manage their village and the handicraft village, and plus it with the tourism. เชิญค่ะครับก็การท่องเที่ยวเนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องของประสบการณ์การสร้างประสบการณ์มันเป็นโทษนะครับมันเป็นประสบการณ์เป็นอีโคโนมีแบบหนึ่งประสบการณ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวยังไงบ้างก็ขอยกตัวอย่างเรื่องของ Product สินค้าบริการไปสู่การสร้างประสบการณ์ยกตัวอย่างของเรื่อง Starbucks นะครับก็เมล็ดกาแฟจากเดิมเป็นแค่สินค้าคอมมูนิตี้สินค้าต้นน้ำธรรมดาเอามาใส่บรรจุภัณฑ์มูลค่ามันก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ทำมาเป็นร้านกาแฟเล็กๆน้อยๆก็มูลค่าก็เพิ่มขึ้นขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณสามารถสร้างประสบการณ์ที่มากขึ้นในลักษณะของแบรนด์ดังๆเช่น Starbucks ได้เนี่ยมูลค่าของการท่องเที่ยวก็จะเพิ่มขึ้นตามแล้วก็รายได้ก็เพิ่มขึ้นตามด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือสร้าง experience ให้เกิดขึ้นนะครับนี่คือไอเดียคร่าวๆของคำว่า experience economy คือไม่ใช่แค่ขายสินค้าแล้วไม่ใช่แค่ขายบริการขายประสบการณ์ทั้งหมดนะครับ Alright, so he gave one example which is very interesting. The first one, he talked about the Starbucks, like it started from an ordinary coffee, and which you can find anywhere, the extract commodities, and when you do the packaging, you add the value in that. But if you deliver the service plus in that, you add the value in that. But the best thing that you can do is that if you label it, you give it the branding, it will be the best. It means that if you want to taste the Starbucks, it means that you're gonna want to share the experience with the Starbucks. It means that you have to give the experience for your customer as well. ครับก็ขอวกกลับมาเรื่องการท่องเที่ยวทัวริซึมเกี่ยวกับเรื่องของexperience economy นะครับก็จากเดิมเนี่ยครับสินค้าธรรมดา commodity คุณก็เพิ่มเป็นสินค้าที่ใส่บรรจุภัณฑ์นิดนึงมีบริการเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับโยงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมันก็คือเป็นการท่องเที่ยวในเชิงแบบค่อนข้างเป็นมวลชนไม่ค่อยเจาะจงกลุ่มเป้าหมายมากนะก็เป็นมาสเป็นมวลชนมหาชนของการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
พอมีประสบการณ์มากขึ้นก็จะแบบเป็นเรื่องของ cultural tourism นะครับก็เป็นการท่องเที่ยวที่มีนัยยะของเชิงวัฒนธรรมเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มันมีอีกระดับหนึ่งคือการเปลี่ยนผ่านเป็นเรื่องของ creative tourism ที่วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดซึ่งกันนะครับซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็จะโยงไปถึงว่าไอสิ่งที่เคยทำมากันอย่างเช่นเราอาจจะแค่ขายของทำสินค้าแฮนด์เมดแล้วก็บริโภคโปรดักชันแล้วก็ผลิตบริโภคการบริโภคผลิตแล้วก็บริโภคสิ่งที่เกิดขึ้นของ creative tourism คือมันเป็นเรื่องของ co-creation คือการร่วมมือกันร่วมกันสร้างระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคนะครับก็อยากจะพูดลักษณะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวคร่าวๆมันคืออุตสาหกรรมบริการนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นสิ่งที่ต้องเดินทางมาหากันและกันมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็มันมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องสารพัดเลยเช่นเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารเครื่องดื่มที่พักการเดินทางหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับสินค้าแฮนด์เมดหรือสินค้าท้องถิ่น Okay, so briefly about this, probably you can understand that, like from commodity, it becomes a good and become the service. When you add like the mass tourism in that, you add the experience, it becomes the cultural tourism. But when it becomes a transformation, you have to do the creative things, you have to put your creativity in that one. And next one, he mentioned this one he mentioned about the tourism industry. When you talk about the tourism industry, you have to mention about like not just the place to stay, not just only the things to eat, the things to drink, but also sometimes when they spend the time the tourists spend the time in Thailand, you have to buy some goods. So handicraft become the part of this. ก็เนื่องจากอย่างที่กล่าวไปแล้วครับท่านส่วนมากเป็นนักท่องเที่ยวถ้าเกิดเราจะมาจัดการงานบริการ Creative Tourism หรือ Creative Craft Tourism เนี่ยท่านต้องเข้าใจอะไรยังไงบ้างก็อยากจะยกตัวอย่างว่าหรือท่านอาจจะถามตัวเองว่าแล้วก็ตอบตัวเองว่าท่านเดินทางแล้วก็ท่องเที่ยวเพื่ออะไรนะครับอันดับแรกครับคือท่านท่องเที่ยวเพื่อความสนุกสนานใช่หรือไม่หรือท่านเพื่อท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจหรือในเชิงวัฒนธรรมท่านไปท่องเที่ยวต่างประเทศที่มีวัฒนธรรมเยอะแยะท่านก็ไปศึกษาดูวัฒนธรรมต่างประเทศหรือแม้กระทั่งท่องเที่ยวอย่างอื่นเพื่อธุรกิจแล้วมันโยงกับงานแฮนดี้คราฟต์ของท่านได้อย่างไรหรือไม่นะครับเพื่อการประชุมสัมมนาหรือเพื่อการศึกษาอย่างยกตัวอย่างเช่นเพื่อการประชุมสัมมนาสมมติกระทรวงนู้นกระทรวงนี้มาจัดงานที่เชียงใหม่ท่านสามารถโยงสินค้าแฮนด์เมดของท่านเข้ากับการประชุมหรือการท่องเที่ยวเชิงประชุมสัมมนาได้หรือไม่นี่ยกตัวอย่างนะครับแล้วก็ Okay, so this one he mentioned about the tourism, like when we talk about tourism, we differentiate it into several types. The first one that you have to ask yourself that why you travel, what you travel for. The first one is for fun, for recreations. The first one is for fun, the second one is for recreation. And the third one, this is cultural tourism. You travel and you want to learn the culture. The fourth one is for when you want to join the marathon, of course. You have to spend the money in that country. And the fifth one is for doing the business. And the sixth one is you travel because you want to do the conference. And one other thing that he added in that, when you talk about the conference, some conference you have to give away some souvenirs, bags, like that one. It means that your handicraft can be a part of that conference. And the seventh one is the travel for study, for education. Yeah. รูปภาพที่เห็นเนี่ยครับเป็นตัวอย่างของหมู่บ้านของคุณโจรจันไดใช่ไหมครับที่แบบว่าสร้างบ้านดินมีการนำโปรโมทในเว็บไซต์ให้คนมาสร้างบ้านดินสร้างประสบการณ์ใช่ไหมครับสร้างบ้านดินเพื่อสร้างประสบการณ์ว่าฉันก็สร้างบ้านดินได้นะด้วยตัวเองเป็นการ challenge ตัวเองอย่างหนึ่ง Okay, the picture at the bottom over there is this, the village that they build the clay house. So they want the tourists to have an experience in building their own clay house. ก็ลักษณะของการท่องเที่ยวแบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆคือท่องเที่ยวเชิงส่วนบุคคลคือแต่ละคนก็มาท่องเที่ยวเองยกตัวอย่างเนี่ยครับอันนี้เป็นเอามาจากหนัง Lost in Thailand ใช่ไหมครับที่เป็นคนจีน2คนเนี่ย
มันมีผลต่อการท่องเที่ยวมากมายเลย มหาศาล อยากให้เราลองเสิร์ชเข้าไปดูนะคะคนที่ทำที่สนใจเรื่องของ Creative Tourism ค่ะ Lost in Thailand นี่เป็นส่วนที่ถูกแชร์กันไปเยอะมากไม่ได้เกิดคือมันเป็นการสร้างประสบการณ์แล้วก็มีความสนุกสนานจากนั้นเนี่ยมันมีการแชร์กันไปประสบการณ์มันถือว่าได้ถูกถ่ายทอดออกไปแล้วทำไมถึงเอาสไลด์นี้มาให้ดูเพราะว่าการท่องเที่ยวส่วนบุคคลเนี่ยถ้าเราสามารถเข้าใจว่าคนคนหนึ่งหรือมาเป็นคู่เนี่ยไม่ผ่านไกด์ไม่ผ่านแพ็กเกจทัวร์เนี่ยเขามีพฤติกรรมการท่องเที่ยวไงคนพวกนี้เขาจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดทีหลังนะครับ Okay, when we talk about there another type of tourism, we differentiate it into the first one. This one is the first personal travel. So you maybe travel alone, you travel with your partner, travel with your family. The picture on the bottom probably very, very, very popular, not just only in Thailand but also in China, and it do a big impact for the Chiang Mai people because just only these two people that they can bring millions of Chinese to travel in Chiang Mai. This one come from the movie Lost in Thailand. So when you stop by in the intersection and you saw a motorbike park in the middle of the road, don't worry, those are Chinese from this movie. ครับอีกอันนึงก็เป็นการท่องเที่ยวแบบทัวร์หรือมีไกด์นำเที่ยวซึ่งถ้าไปโยงกับกิจการของเราก็แบบเราก็ต้องไปสร้างคอนเนคชันกับคนที่ทำทัวร์ด้วยไหมยกตัวอย่างนะครับ Okay, the second one is a tour. It means that if you want to sell your product, you have the handicraft, you want to be a part of that travel, probably you have to deal with a tour agent, you have to deal with a tour guide, so you can sell more products. ครับก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับเราพูดถึงการท่องเที่ยวในภาพรวมการท่องเที่ยวในภาพรวมทุกท่านลองนึกถึงตอนที่ท่านเตรียมการท่องเที่ยวท่านทำอะไรบ้างครับก็อยากให้คนเห็นภาพทุกท่านเห็นภาพในอันนี้ก่อนอย่างเช่นการท่องเที่ยวเนี่ยก็คือมันต้องมีความอยากจะไปท่องเที่ยวเมื่ออยากเสร็จแล้วก็ต้องการค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหมครับแล้วก็วางแผนจองตั๋วจองห้องจองเครื่องบินนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวเดินทางแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญคือการแชร์คือถ้าอยากจะให้ท่านเนี่ยนึกถึงว่าเวลาการท่องเที่ยวเนี่ยท่านมีประสบการณ์ต้องทำอะไรยังไงบ้างเป็นกระบวนการเพื่อที่จะไปโยงสู่กิจการที่จะทำต่อไปในเรื่องของคราฟต์ทัวริซึมนะครับเราสามารถแบ่งออกเป็น3ช่วงง่ายๆคือก่อนการท่องเที่ยวท่านทำอะไรบ้างต้องเตรียมแผนอะไรยังไงบ้างระหว่างท่องเที่ยวมีอะไรบ้างท่านไปเที่ยวสถานที่อะไรยังไงไปพักที่ไหนยังไงและหลังการท่องเที่ยวท่านแชร์ท่านบอกต่อท่านมีความรู้สึกยังไงกับการท่องเที่ยวนั้นๆนี่คือขั้นตอนของการท่องเที่ยวที่สรุปง่ายๆคือก่อนการท่องเที่ยวระหว่างการท่องเที่ยวแล้วก็หลังการท่องเที่ยวมีกิจกรรมอะไรบ้างท่านรู้สึกยังไงมีประสบการณ์ความพึงพอใจอะไรมากน้อยแค่ไหน Okay, these are the steps for traveling. You have to have the inspiration first, and then you do the following things. And it has 3 periods altogether. The first one is the pre-traveling. You have to plan, you have to book, you have to do whatever. And then during your trips, what will you do? And after you travel, after your trip, you have to post it on the internet all. Post it on the Facebook, yeah. ครับก็อยากจะสรุปหลักการคร่าวๆของการกิจการทำการท่องเที่ยวในเบื้องต้นคือหลักการ 5A นะครับอันแรกคือแหล่งท่องเที่ยวของท่านหรือแม้กระทั่งงานบริการกิจกรรมแฮนดี้คราฟต์ของท่านที่ท่านอยากจะทำเนี่ยครับมันมีความน่าดึงดูดใจมากน้อยแค่ไหนท่านตอบตัวเองได้ยังครับ There are 5 A's in tourism. The first one is the attractions. You have to learn that, you have to know that how attractive you are. What is the things that you can attract the people to come into your shop? อันที่2ภาพนี้มาจาก Handmade กิจกรรมที่เกิดขึ้นกระบวนการเรียนการสอนการถ่ายทอดที่ท่านมีทักษะในเรื่องของการทำงานทำมือ Handmade ทั้งหลายแหละเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างมีกระบวนการอะไรบ้างมีขั้นตอนอะไรบ้างท่านจะเอาขั้นตอนไหนหรือกระบวนการไหนมาดำเนินการสอนหรือถ่ายทอดแล้วก็ข้อหนึ่งที่จากการที่เรารีเสิร์ชมาบ้างเนี่ยการเข้าถึง accessibility การเข้าถึงในแง่ของข้อมูลข่าวสารว่าเว็บไซต์ของท่านสื่อสารถึงกิจกรรมถึงสถานที่ของท่านได้ยังไงได้บ้างไหมและที่สำคัญคือการเดินทางบางที่นี่ถึงแม้ว่ามีความน่าดึงดูดใจสูงแต่การเข้าถึงการเดินทางลำบากเนี่ยมันก็บั่นทอนความต้องการที่จะเดินทางไปหาท่าน
กตัวอย่างนี่สมมติต้องเดินทางด้วย3 ล้อหรือรถ2 แถวสีแดงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาจะเดินทางเป็นไงท่านก็ต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยหรือท่านจะจัดรถเองติดต่อกับไกด์อันนี้เป็นคำตอบที่ท่านต้องคิดกันนะครับต่อมา amenity เหมือนกับว่ามันต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการท่องเที่ยวด้วยอย่างเช่นตรงเนี้ยยกตัวอย่างอันเนี้ยป้ายถนนหมื่นด้ามพร้าขดผมเพิ่งเคยได้ยินชื่อเมื่อตอนที่มารอบที่แล้วอย่างเงี้ยครับอยู่หลังราชภัฏ ใช่ไหมคะอย่างอันเนี้ยฮะสมมติทั้งถนนทั้งซอยเนี่ยมันมีป้ายที่มันไม่ได้บ่งบอกว่าฉันอยู่นี่นะฉันอยู่นี่นะมันก็เป็นอะไรที่คนไม่อาจจะเข้าไปถึงเราไม่ได้หรือแม้กระทั่งสิ่งอำนวยความสะดวกเส้นถนนหนทางแม้กระทั่งงานบริการอื่นๆเช่นน้ำอาหารเครื่องดื่มในสถานที่นั้นๆยกตัวอย่างนะครับ amenity คือความหมายคือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็เรื่องของที่พักในเชียงใหม่อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องที่พักมากแต่ถ้าเกิดคนมันก็จะไปโยงว่าสมมติถ้าเกิดคนเนี้ยเขามาต้องการเรียนกิจกรรมกับท่านแต่เขาต้องอยู่ที่อำเภอเมืองแล้วต้องเดินทางไปสันกำแพงเนี้ยจะมีที่ให้เขาอยู่ตรงนั้นไหมถ้ากิจกรรมต้องใช้เวลามากนี่ก็ยกตัวอย่างนะครับก็เป็น 5A ที่ต้องคำนึงถึงคือขอย้อน attraction นะคะความดึงดูดความน่าดึงดูดใจของงานของท่านกิจกรรมของท่านกิจกรรมมีอะไรบ้างน่าสนใจแค่ไหนทำยากขบวนการขั้นตอนเป็นยังไงการเข้าถึงไปยังไงทั้งด้านข้อมูลข่าวสารแล้วก็การเดินทางสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอาหารการกินที่พักแล้วก็ที่พักนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องคำนึงถึงในการที่จะจัดกิจกรรม Creative Craft Tourism ก็อันนี้ครับก็จะพูดถึงภาพรวมของ Creative Craft Tourism ในหลักการว่าเป็นยังไงบ้างก็หลักการสำคัญนะครับก็ค่ะก็จะเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ๆตัวนะคะแต่บางทีนี้เราอาจจะนึกไม่ถึงนะคะก็อย่างเช่นเรื่องของวิถีชีวิตมรดกวัฒนธรรมนะคะศิลปะมันมีอยู่รอบตัวนะคะไม่ต้องมีงาน exhibition ที่ต้องมานั่งหาพื้นที่แล้วก็สร้างสรรค์งานกันแต่ศิลปะวัฒนธรรมนั้นมีอยู่คู่กับชีวิตวิถีล้านนาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ประวัติศาสตร์ค่ะก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความเป็นอยู่นะคะวิถีชีวิตชุมชนนะคะสถานที่ต่างๆมันเชื่อมโยงกันและที่สำคัญก็คือเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมความมีเอกลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์ค่ะที่โดดเด่นขึ้นมาค่ะที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการตอบสนองความต้องการนะคะที่แตกต่างคือคนเรามีมากมายหลากหลายเพราะฉะนั้นความต้องการของคนเราจะคิดสร้างสรรค์บริการอะไรที่ทำแล้วตอบโจทย์ลูกค้าคู่ค้าของเรานะคะตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดแล้วก็เป็นทุกที่จะมีโอกาสนะคะที่ทำให้เราสร้างสรรค์ส่วนตรงนี้ได้ครับอย่าง Creative Tourism ที่พื้นฐานง่ายๆที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโปรโมทก็คือเนี่ยครับการเรียนมวยไทยการนวดทำอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็มีในเชิง culture ของในเชิงวัฒนธรรมของไทยๆอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูลงรายละเอียดกันว่า Creative Tourism มันเป็นยังไงบ้างนะครับAll right, so we're going to talk about the principle of the creative tourism. When you want to do the creative tourism, you have to have some of the things that added in that. The first thing is that creative tourism, probably it is the normal life that you live with everyday life, but you cannot see all of those like tradition, culture, but exactly it is very creativity for the other people who come from other countries. So you can pick one of those and add that into the activity. For example, like art, culture, your uniqueness, history, whatever. All of those pictures is not new for me. I'm not interested at all. I don't feel anything about that because I'm born and I live in it. But for the foreigners, it's very, very interesting, you know. So you can pick one of those and sell for the tourists. And another thing is that when you talk about the creative tourism, one thing that the government would like to add in that, you have to add the activity in that. Like when foreigners come to Thailand, we give them their Thai cooking lesson or a boxing lesson, massage lesson. Those are the new activity for all of them, and it's very interesting for them all. ค่ะยกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะอย่างเรื่องของการตอบความต้องการที่แตกต่างอย่างเช่นเรื่องของการที่มาฝึกขี่ช้างนะคะ
แต่บางที่ก็พยายามสร้างความแตกต่างคือคุณไม่ใช่มาแค่ขี่แล้วมาอาบน้ำช้างแต่คุณต้องมาช่วงทำคลอดช้างนะคะก็สร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจแล้ว One of the things that she added is like at the bottom of the screen, there's the picture that you ride the elephant, which is very exciting, especially for the foreigners when you go into the forest and you can ride an elephant. But there's a school that you can learn to be a mahout. You know, like you can take them to the river, take a bath for them. And one of the things that they add is that you have to stay with them. And if they're give birth to its baby, you have to be one of the part of that. ก็ขอสรุปอีกทีว่า Creative Tourism มันต้องมีองค์ประกอบทางด้านของศิลปะมรดกทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็เข้ากับวิถีชุมชนณปัจจุบันและที่สำคัญคือมันต้องมีโทษครับอัตลักษณ์ที่โดดเด่นโทษนะครับต้องมีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยนะครับแล้วก็มันเป็นการสร้างกิจกรรมขึ้นมาจากกิจกรรมหรือกระบวนการทำงานของท่านอยู่แล้วอย่างเช่นตรงนี้ยกตัวอย่างนะครับก็กล่าวโดยสรุปครับก็คือมันมีเรื่องเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมแล้วก็ที่สำคัญคือการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงจากผู้ที่เป็นช่างฝีมือต่างๆแล้วก็ต้องมีเกิดการลงมือทำจริงๆและที่สำคัญครับอย่างที่บอกไปแล้วมันต้องมีเรื่องของเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยถึงจะมีความแตกต่างเกิดขึ้นและที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือตลาดของ Creative Craft Tourism นี่ผมมองว่าค่อนข้างจะแคบมากๆเลยนะครับเป็น niche market And when we talk about the creative tourism, you have to add something in that. The first one is a culture. The second one, you have to give them the experience in doing something. And those experiences must be interesting enough for them to learn. And it must be unique. It means that if you come to Thailand and then you can play Songkran, but if you go to another country and then you can play Songkran, it means that there's no unique. So you have to add the uniqueness in that. So he summarized that this kind of creative tourism is a kind of like a niche market for specific group of people. ครับก็จะขอสรุปหลักการสำคัญของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เขาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ให้หลักการมานะครับ10อย่างซึ่งก็มีอยู่ในสไลด์ของท่านอยู่นะครับก็เดี๋ยวก็จะไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่ามีอยู่ในสไลด์อยู่แล้วนะครับThis one you have in your handouts. ครับอยากจะให้สไลด์ต่อไปนี้จะเป็นหลักแนวคิดเกี่ยวกับเรื่อง Creative Tourism แบบหนึ่งนะครับมันเป็นเรื่องของการผลิตซ้ำทางวัฒนธรรมแล้วก็การบริโภค This one is the idea of the tourism. We would like to talk about the reproduction of culture and also the consumerism.โอเคก็เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการภาพตอนนี้มันจะเป็นกราฟิกซึ่งในสไลด์ก็จะมีรูปอยู่นะครับก็จะมีเรื่องของการผลิตแล้วก็การบริโภคก็ส่วนมากท่านผู้ประกอบการก็จะอยู่ในฝั่งของการผลิตใช่ไหมครับการผลิตเนี่ยผลิตอะไรบ้างเป็นเรื่องของ culture มีตั้งแต่การผลิตวัฒนธรรมชั้นสูงระดับ pop culture ลงมาแล้วก็เป็น culture วิถีชีวิตตามธรรมดาทั่วไปแล้วก็การบริโภคเป็นแบบไหนการบริโภคจะเป็นลักษณะของเชิงพาสซีฟกับเชิงแอคทีฟพาสซีฟคือเหมือนกับการบริโภคทั่วไปแต่แอคทีฟเหมือนกับว่าการบริโภคแบบมีหลักการมีความร่วมมือกันมากขึ้นเดี๋ยวจะลงรายละเอียดอีกทีว่ามันคืออะไรนะครับอันดับแรกคือเนี่ยคุณกำหนดตัวเองได้เลยว่าเนี่ยหนึ่งคุณจะเป็นในเชิงของทำธุรกิจเขาCreative Craft Tourism นะครับถ้าเกิดท่านเนี่ยมีเชิงลักษณะของมีการในเชิงของมรดกทางวัฒนธรรมสูงมากอย่างเช่นเพนซิลีไหมไทยผ้าไหมลายไทยสมมตินะครับท่านก็ควรจะกำหนดตัวเองไว้เป็นอย่างนี้แล้วก็มีลักษณะเป็น High Culture สูงตำแหน่งของคุณค่าทางวัฒนธรรมสูงอยู่แล้วไม่ต้องจะทำยังไงเพื่อให้เกิดรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้เป็นต้นนะครับก็เราคุยกันนะคะว่าอย่างเพนซิลีเองอยากจะบอกว่าเราไม่ต้องลดตัวไปทำอย่างอื่นเลยนะคะมีของดีอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวลงรายละเอียดกันอีกทีนึงแล้วพอมันเป็น High Culture ยกตัวอย่างนะครับก็จะเกิดการบริโภคที่เป็นพาสซีฟคือแทบจะไม่ต้องให้ผู้บริโภคหรือผู้ลูกค้าเนี่ยมันมีส่วนร่วมอะไรกันมากมายเดี๋ยวจะลงรายละเอียดอีกทีว่ามันคืออะไรนะครับต่อมาคุณกำหนดตัวเองเป็นอาร์ตทัวริซึมไหมงานอาร์ตหรือเปล่าถ้าเป็นงานอาร์ตยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นงานอาร์ต
การบริโภคหรือการมีส่วนร่วมของผู้ลูกค้าเราหรือนักเรียนเราเนี่ยมันก็จะมีระดับยกระดับขึ้นมาคือมีส่วนร่วมมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันก็ยังคงความเป็น culture ที่ระดับสูงอยู่อย่างถ้านึกถึงจะเป็นลูกปัดนะคะแบรนด์ลูกปัดแล้วก็ถ้าเป็นติมา Beach Works อย่างเงี้ยเป็นความเป็นอาร์ตนะคะมีอีกหลายๆอันที่สามารถที่ทำให้เป็นอาร์ตก็ได้หรือว่าจะเชื่อมความเป็น culture ก็ได้ต่อมาเป็นเรื่องของ cultural tourism cultural tourism ก็เหมือนกับเราไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นหมู่บ้านเก่าแก่เงี้ยเป็นต้นนะครับมันก็มีทั้งเป็นทั้ง high culture แล้วก็ pop culture ซึ่งผ่านมาแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนึงก็เป็นอีกต่อมาคือ craft tourism เหมือนกับว่างานช่างฝีมือบรมครูซึ่งจริงๆแล้วมันก็อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้แต่ว่าที่แน่ๆคือระดับการบริโภคเนี่ยมันก็เป็นงานที่ออกมาจากผู้ผลิตโดยตรงมากกว่าผู้ซื้อแทบจะไม่มีส่วนร่วมมากมายหรือตำแหน่งที่เรียกว่า creative craft tourism ที่เรากำลังคุยกันวันนี้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นอะไรที่มันต้อง active การบริโภคต้อง active คืออะไรมันก็ต้องมีการเนี่ยครับแป๊บหนึ่งนะครับโทษทีการบริโภคที่ active มันคือคุณมีส่วนร่วมกับมันแล้วก็ creative craft tourism เนี่ยมันกินความได้ตั้งแต่ high culture จนถึง everyday ถึงวิถีชีวิตทั่วไปซึ่งอยู่ที่ว่าท่านอยู่ตรงไหนก็เลยมาสู่คำถามตรงนี้ว่าท่านอยู่ตรงไหนในภาพนี้ Okay, this one is a chart, like when we talk about their reproduction and consumptions, like it can be categorized into like three things: high culture, pop culture, and everyday culture. And it can be from passive to active. If it's passive, it means you do it alone. But if it's active, it means the consumer has to be take part in that. And it's come from heritage tourism. It's a high culture. Passive, you do it alone. And art tourism, some art, like the consumer can take part in that. And another one is cultural tourism. It can be from high into everyday culture. And the craft tourism, a very unique one, a very beautiful one. You make it out and then you sell that directly to the consumer. And another one is a creative craft tourism. You do the creative things and then you let the tourists to take part in that. ก็เนี่ยครับคำถามที่สำคัญที่ท่านต้องตอบตัวเองนะตอนนี้คือถ้าท่านจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง Creative Craft Tourism งาน Handmade ต่างๆในเชิงการท่องเที่ยวเนี่ยท่านอยู่ตรงไหนในกราฟนี้ท่านลองตอบคำถามตัวเองนะครับ Okay, one of the question is that from this graph, what is your possessions? You're in the high culture, you're in everyday culture, or you are passive or active? Which one? What is your possessions? อย่างที่บอกถ้าท่านคิดว่าท่านคือ heritage มรดกทางวัฒนธรรมสูงมากท่านก็ไม่จำเป็นต้องมาอยู่จุดอื่นเลยก็ได้อยู่จุดนี้แหละดีแล้วยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นพินสลีไหมไทยที่บอกไปเมื่อกี้ For example, if you have the heritage tourism, just only you alone can do this kind of things in this whole country. So just stay there. Just stay there. It's a good point. ครับก็มาถึงขั้นนี้ก็เมื่อกี้อยากจะให้ท่านตอบคำถามตัวเองว่าท่านจะอยู่ตรงไหนตรงนี้ถ้าท่านอยู่ตรง heritage คือมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีมรดกทางวัฒนธรรมในตัวสินค้ากระบวนการที่ทำก็พิเศษมากต้องเฉพาะเจาะจงในกลุ่มตรงนั้นต้องหมู่บ้านนั้นท่านก็เก็บตัวเองไว้ตรงนั้นแหละครับอาจจะไม่ต้องกระเถิบตัวเองมาเป็น Creative Craft Tourism เพราะว่าการที่กระเถิบตัวเองมาจาก Heritage Tourism มาเป็น Creative Tourism เนี่ยบางทีสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองท่านจะต้องทำตามความต้องการของลูกค้าเป็นต้นนะครับนี่ยกตัวอย่าง Okay, one of the things that he added is because the things he mentioned that if you are already heritage tourism, it doesn't mean that you have to move to the creative craft tourism. Why? Because you're the one and only. So if you move to the creative tourism, it means that you have to answer the needs of the consumer. Exactly, you don't have to do that. You have to be that unique. You have to conserve the things who you are, what you are for. You have to answer your own point. You have to know who you are. ยกตัวอย่างตัวที่2 Craft Tourism ยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นเช่นมันมีกระเบื้องมุงหลังคาคากาวะสืบทอดกันมา 3-4 ชั่วอายุแล้วก็ช่างฝีมือบรมครูเลย Craftman เนี่ยเขาอายุประมาณ80แล้วเขาก็กำหนดตัวเองว่าสินค้าเขายังใช้ได้อยู่คือมุงหลังคาบ้านแล้วก็มีความเป็นคราฟต์แล้วเขาก็ทำเองไป
เป็น everyday culture ใช้ในชีวิตประจำวันได้และเขาก็ไม่ให้ลูกค้าหรือนักบริโภคมายุ่งอะไรกับเขาผลิตของเขาเองคงความเป็นตัวของตัวเองสูงแต่เปลี่ยนจาก heritage มาเป็น craft คือใช้งานในชีวิตประจำวันได้อยู่ทั่วไป Okay, one of the example he gave is like the craft tourism. The example is in Japan. The Kagawa village, they do about the roof tile. And exactly, it is a heritage tourism because just only those old people, 80 years old up, they can do those things. And they didn't give a chance for the tourists to join that. They didn't give a chance for consumer to join that. And they insist to do it on their own. And they insist to do it. And from the heritage tourism, because they do it on their own, but he moved down to the everyday culture because there's a roof tile. Every household can use that. ครับก็เลยเนี่ยนะครับเป็นคำถามเมื่อกี้สไลด์ที่แล้วว่าท่านอยากอยู่ตำแหน่งไหนในสไลด์อันนี้ท่านไปตอบกันเองนะครับผมก็แค่ไกด์ให้ฟังต่อมาเรามาดูรูปแบบของ Creative Craft Tourism สไลด์ต่อไปนี้จะเป็นแนวทางว่าท่านทำอะไรยังไงได้บ้างกับเรื่องของ Creative Tourism หรือ Creative Craft Tourism ของท่านนะครับ Okay, in this slide, we will tell you what you can do with the creative craft tourism. อันดับแรกคือมันเป็นแนวความคิดที่ว่าคุณใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นฉากหลังของการท่องเที่ยวหมายความยังไงเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับอันที่สองคือกิจกรรมที่มันสร้างสรรค์เนี่ยเป็นตัวกิจกรรมหลักของการท่องเที่ยวนั้นๆยกตัวอย่างนะครับปกติยกตัวอย่างร่มบ่อสร้างก็ได้ครับร่มบ่อสร้างมันจะมีโชว์รูมคุณก็เข้าไปซื้อร่มซื้อสินค้าหัตถกรรมต่างๆนี่คือกิจกรรมแรกที่เกี่ยวกับคราฟต์ทัวริซึมOkay, the craft tourism, one of the things that he gave an example is in Sankampang, and at the district a little bit far from here, but not that far. And the whole village, they made an umbrella from paper, from cloth, from any kind of material, and you can go into the shop and then you can buy it back. เสร็จแล้วนอกจากมีโชว์รูมร้านค้าให้เราไปเลือกซื้อแล้วเขาก็เปิดให้เราเข้าชมวิธีการทำร่มระบายสีร่มแล้วก็ขัดเกลาไม้ไผ่นะครับแล้วก็มีการให้ทดลองทำคือโดยการระบายสีภาพระบายสีร่มใช่ไหมครับแล้วก็กิจกรรมคือถ้ามันจะดีจริงๆคือคนเหล่านี้ไม่ใช่แค่มาเยี่ยมชมแค่ระบายสีเล่นๆเขาต้องเสียเงินให้เราด้วยแล้วก็สมัครเรียนกับเราด้วยนี่ถึงจะเป็นจบกระบวนการของ Creative Craft Tourism แบบเต็มรูปแบบนะครับ Okay, for umbrella in Sankampang, another thing is that they're not just only have the showroom, but it can give you a chance to visit the factory to see how they made the bamboo, how they made the paper, and then you can make it on your own. You can make your own umbrella. You can draw it. You can paint on it, and that means that you can have a workshop with them, and then you can bring the umbrella back home. ครับก็ถ้าจำสไลด์ที่แล้วได้มันจะมีเรื่องของการมีส่วนร่วมที่บอกว่าเมื่อกี้สไลด์ที่บอกว่าconsumption แล้วก็ไปจาก active passive เป็น active เนี่ยครับมันเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมระดับการมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นไอ้ creative craft tourism มันเป็นคำหนึ่งที่ต้องอยู่ในใจท่านคือการมีส่วนร่วมของนักเรียนหรือลูกค้าที่มาเรียนกับท่าน And one of the things about the creative craft tourism is that if you can remember the last slide, we talk about the passive to the active one. So this is the level how you involve the customers to join in the activity. พูดง่ายๆคือคุณต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบจากการแค่มาซื้อของมาการมาเรียนรู้กับคุณนะครับเปลี่ยนจากการซื้อสินค้ามาเรียนรู้กับคุณก็คือ passive consumption สู่ active consumption นี่คือแนวความคิดของ creative craft tourism นะครับครับก็จริงๆแล้วง่วงกันยังครับจะได้ข้ามไปทำกิจกรรมเล่นๆสนุกแต่มันต้องผ่านสไลด์อันนี้นับหนึ่งต่อไปนี้จะเป็นหัวข้อที่2นะครับก็คือ learning craft service อยากจะแปลเป็นไทยว่านอกจากคุณต้องทำธุรกิจท่องเที่ยวซึ่งต้องคำนึงถึง 5A แล้วไอ้กิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมครับสอนถ่ายทอดเนี่ยจริงๆก็ยังไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรก็แปลเป็นไทยประมาณนี้มันคือธุรกิจบริการถ่ายทอดทักษะที่พวกคุณมีความชำนาญกันอยู่แล้วให้คนที่ลูกค้าหรือนักเรียนมาเรียนนะครับมันก็คือการสร้างประสบการณ์ที่ดี Learning Craft Service ต้องสร้างประสบการณ์ที่ดีเพื่อให้เกิดความจดจำประทับใจเข้าใจเนี่ยครับจากเดิมการท่องเที่ยว
การเดินการท่องเที่ยวเนี่ยคุณก็ต้องคำนึงถึงขั้นตอนต่างๆนานาตั้งแต่วางแผนบุ๊กกิ้งจองตั๋วเดินทางท่องเที่ยวเสร็จแล้วก็มาทำตรงนี้เน้นตรงนี้นะครับคุณต้องคิดถึงว่ากิจกรรมของพวกคุณจะทำอะไรกันยังไงบ้างเพื่อให้เกิดความประทับใจแล้วก็เกิดการแชร์ต่อบอกต่อนะครับทั้งหมดเนี้ยสร้างแรงบันดาลใจอินสปายคอนเน็กชันสร้างให้เขาเชื่อมโยงเก็บเกี่ยวเข้ามาให้เข้าร่วมกับเราได้แล้วก็พอเขาเข้ามากิจกรรมเราก็สร้างประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เพื่อเกิดการแชร์ต่อไปเนี่ยครับก็คือจดจำประทับใจและเข้าใจมีหลักการอยู่4อย่างเพื่อให้เกิด learning craft experience เป็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของความเป็นของแท้ดั้งเดิม authentic ของงานฝีมือการมีส่วนร่วมแล้วก็ลงมือทำจริงแล้วก็ลักษณะกิจกรรมครับก็แบ่งเป็นภาพกราฟิกง่ายๆนะครับ4อย่างนี้อันแรกคืออะไรสีแดงพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมเป็นเรื่องของความเป็นเชียงใหม่ล้านนาต่างๆนานารวมถึงสภาพแวดล้อมความเป็นมิตรภาพสภาพแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอันที่2เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นของงานฝีมือความเป็นของแท้ดั้งเดิมของคุณ authenticity ความเป็น original ต้นตำรับนะครับอันที่3ต้องมีการมีส่วนร่วมในการทำงานเป็นยังไงบ้าง hands on ลงมือทำด้วยตัวเองนะครับมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนผ่านผูกมัดติดพันมีปฏิสัมพันธ์การ interaction ซึ่งกันและกันลักษณะกิจกรรมเป็นยังไงบ้างปรับเปลี่ยนได้มากน้อยแค่ไหนปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการของลูกค้าได้ไหมเป็นต้นนะครับและที่สำคัญคือต้องรักษาความเป็นตัวตนของตัวของคุณเองด้วยตัวของผู้สอนด้วยไม่ใช่ทำตามจนแบบว่าละเลยจุดยืนของเราเองนะครับนี่ก็คือหลักการง่ายๆของการสร้างประสบการณ์ที่ดีนะครับก็จะมาถึงกิจกรรมแล้วครับทำกันสนุก Okay, let me summarize that. The last slide he talked about learning crafts experience. He need 4 things in that. The first one is a culture. If you stay in Chiang Mai, you have to add the Chiang Mai culture in that. The second one, hands-on. It means you give them the opportunity to participate in your activity. The third one, it must be the authentic one in that city. And the fourth one, you have to create the activity for them to join with that. Okay, so after this, they prepare the activity for all of you. ก็กิจกรรมอย่างที่เมื่อกี้เราพูดกันถึงว่ามีเรื่องของวัฒนธรรมล้านนาเชียงใหม่แล้วก็ความเป็นของแท้ดั้งเดิมต้นตำรับเนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันทำกิจกรรมอันนี้ร่วมกันนะครับโดยเดี๋ยวท่านมีกระดาษเปล่าๆกันไหมครับ Okay, do you have a piece of paper or you can turn back at the back of ใช้ this? ชีทก็ได้ค่ะชีทข้างหน้าก็ได้ค่ะฉีกมา1 อันก็ได้ค่ะเพราะว่าข้างหน้ามันเป็นแค่ตัวโลโก้ Handmade เชียงใหม่กับ TCDC Pull it out, the first page. เดี๋ยวคืนนะคะก็กิจกรรมที่จะทำให้ทำเนี่ยมันจะเป็นเชื่อมโยงกับเรื่องของวัฒนธรรมล้านนาเชียงใหม่แล้วก็ความเป็นต้นตำรับในงานฝีมือก็อยากจะให้ท่านเนี่ยเอาในใบเนี่ยมีกระดาษอยู่ทุกท่านจะมีกระดาษใบนี้อยู่คนละใบนะครับท่านก็แต่ละคนเนี่ยครับเขียนมาก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งในแง่ของวัฒนธรรมก็ได้หรือเขียนในแง่ของสีน้ำเงินคือความเป็นของแท้ดั้งเดิมอย่างเช่นถ้าผมพูดถึงวัฒนธรรมของล้านนาเชียงใหม่นึกถึงอะไรคุณกบกำลังจะเขียนว่าความละเอียดอ่อนนะครับส่วนผมจะเขียนว่าก็แต่ละคนจะเขียนใบของแต่ละคนเองให้เลือกมาว่าจะเขียนเรื่องของวัฒนธรรมหรือความเป็นของแท้ดั้งเดิมของท่านคุณกบจะเขียนสีแดงว่าเป็นเรื่องของวัฒนธรรมผมอาจจะเขียนว่าเรื่องของวัฒนธรรมด้วยให้ท่านเขียนอย่างเงี้ยครับแต่ละคนเขียนมาแต่แค่ให้เรียกว่าท่านจะเขียนเอาวัฒนธรรมหรือว่าความเป็นของแท้ดั้งเดิมความเป็นของแท้ดั้งเดิมอย่างเช่นใช้มือทำใช้เครื่องจักรเดิมๆใช้ไม้ตอกตะปูอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคือแค่อยากจะต้องการให้ท่านเขียนว่าพอพูดถึงวัฒนธรรมเชียงใหม่เนี่ยท่านนึกถึงอะไรบ้างแล้วถ้าข้อ2ถ้าพูดถึงเรื่องของความเป็นของแท้ดั้งเดิมความเป็นต้นตำรับในงานฝีมือนั้นๆของท่านท่านคิดว่ามุมมองของท่านมีอะไรบ้างแค่เขียนมาแค่ประโยคหรือคำแค่นี้แหละครับของแต่ละใบเขียนมาแค่นั้นมีอยู่2 ทางเลือกมาแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็พอ Okay,
The things that I want you to do is that in your piece of paper, you write one word, which can describe about their Thai culture. For example, she gave the word delicate to explain their Thai culture, and or the other one you can tell something. You give the word that can tell about the authentic of the Thai handicraft, and he think about the word kind. When you talk about the blue one is like an authenticity or originality of handcraft. What do you think the wording keyword? Just only write down on the paper. But just for a Lana culture. Yep. The red one is like a Lana and Chiang Mai culture. What do you think about that? You write it down. Just only keyword or some phrases. The blue one is like an authenticity and originality of handmade Chiang Mai or handmade Chiang Mai kind of that. Yep. แล้วจะยังไงต่อดีคะ You just only write first write เขียนมาก่อนครับเลือกมาอันใดอันหนึ่งก็ได้ เขียนแล้วเปิดเพลงไหมคะ Either just หรือจะ Just เขียน one ไปก็ได้แล้วแต่ just one. อยากจะให้ You แค่ want มี to ใบ talk เดียว about the culture, or you want to talk about the authentic one? Either one of that. Give one word on one of those topics. ก็ได้ครับได้ภาพรวมก็ได้พอพูดถึงคำว่าวัฒนธรรมคิดถึงวัฒนธรรมเชียงใหม่คิดถึงอะไรหรือแม้กระทั่งงานฝีมือของบัวผัดมีอะไรบ้าง งานฝีมือ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะ ทำสนุก จะออก สนุ มาก จาก ครับ จุดเชื่อมของแต่ละคน เพราะว่าความ ให้เลือกมา ต้อง ใครจะเลือก แต่ ทำ ละคน สีแดงก็เขียนสีแดงมา ใครทำสีน้ำเงินก็ทำสีน้ำเงินมาครับแค่เขียนมาประโยคสั้นๆ หรือวลีก็ได้ครับ ความเป็นมิตรสมมุตินะครับ ตัวอย่าง พอแล้ว ให้เวลา1 นาทีให้มีเวลา1 นาทีนะครับ 1 minute จับ เรา เว จะ ลา ทำอะไร แล้วนะคะ สนุกร่วมกัน ไปเลย คือถ้าท่านสามารถแตกพวกนี้ได้ มันก็จะสามารถช่วยให้ท่านทำพวกคราฟต์ทัวริซึมได้ในระดับหนึ่งครับ เขียนหรือยังคะ ถ้าเป็นไปได้มีปากกาตัวหนาๆก็ดีนะครับ You write down just only keyword you just only can you mix in one phrase yeah เหลืออีก15 วิค่ะ ที่ต้องให้เวลาเพราะว่าจะได้ควบคุมเวลานะครับ ยังไม่ต้องส่งครับแต่ละคนก็ถือของแต่ละคนไว้ก่อนนะครับ ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่เลนเราจะทำอะไรกันต่อ ทุกท่านเสร็จหรือยังครับใช้ปากกาหน่อยเสร็จหรือยังครับ ไม่ต้องซีเรียสครับทำสนุกก็กติกามีอย่างนี้เดี๋ยวผมกับพี่กบจะแสดงให้ดูว่าทำอะไรกันบ้าง สมมุติเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงแล้วก็ทุกท่านช่วยยืนขึ้นมานะครับแล้วก็เต้นระบำไม่ใช่ครับทุกท่านยืนขึ้นมาแล้วก็เปิดเพลงเนี่ยเราก็จะเดินสลับกันโต๊ะไปมาอย่างเช่นผมทำให้อยู่ผมนั่งตรงนี้ผมก็เดินไปเดินมาแต่ขณะที่เดินไปเดินมาเนี่ยถือกระดาษใบนี้อยู่นะครับแล้วก็พอเพลงจบก็ให้จับคู่เราก็จะจับคู่อย่างนี้จับคู่ใครก็ได้นะครับให้จับคู่เราก็ได้ จับคู่โดยที่เราเห็นไหมคะว่าใครเขียน ที่ อะไร ใกล้เคียงกับเราจับอะไรก็ได้ไม่ต้องสนจับคู่ยังไงก็ได้ไม่มีหลักการ คือเดิน แค่ ไป คนไหนใกล้เรามากที่สุดเราก็จับเป็นคู่ คือเดินไปนี่ให้ใช้กระดาษแผ่นนี้เดินไปด้วยกับเรา ใช่ ค่ะ นะครับ เวลาเดินเนี่ยค่ะอยากจะต้องขอให้เต้นด้วยนะคะ สนุก อย่าเดิน ส เฉ นุก ยๆนะคะ พอ เดี๋ยวโบทำให้ดูค่ะ บอกว่าให้เต้นไม่กล้าแปลเลยอ่ะ First after you write down this keyword after that we will open the music and you stand up and dance after that you just walk เดินไปเรื่อยๆ
and then when the music is stopped you just only pair with your the people who is very near to you and just catch up like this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  the music stop you get this just pair up จับคู่ใช่ไหมครับเสร็จแล้ว then แล้วเราก็จะมาให้คะแนนกันของ2ใบนี้คะแนนเต็มอยู่7หมายความว่าถ้าผมให้ใบคะแนนเนี้ย2ใบเนี้ยคะแนนเต็ม7ผมให้คะแนนใบนี้2คะแนนอีกใบหนึ่งต้องเป็น5คะแนนนึกออกไหมครับหลังจากจับคู่แล้วให้คะแนนเต็มของ2คนเนี่ย7คะแนนใครเป็นคนให้คะแนนคะซึ่งกันและกันคุยกันเองว่าหัวข้อนี้กับหัวข้อนี้จับคู่กันแล้วคุณให้คะแนนไหนมากที่สุดคะแนนเต็ม2ใบนี้คือ7อย่างเช่นสมมติให้เรื่องของความละเอียดอ่อนให้5ใบนี้ก็ต้องเป็น2นะครับเสร็จแล้ว yeah after we have pair up you have to give the score for example after pair up with random we have discuss you have to discuss together each other and then you point score the score the total of this sheet is 7 that means when this one dedication is 5 that means another sheet is would be 2ถ้าใบนี้เป็นให้คะแนน1อีกอันหนึ่งต้องเป็น6นึกออกไหมครับ if this one is only 1 point this one should be 6 then pair up just only and then score จับคู่แล้วก็ให้คะแนนเสร็จแล้วก็เราจะเปิดเพลงใหม่ก็จะเดินวนไปเรื่อยๆอีกแล้วก็ไปจับคู่เจออันนี้ปุ๊บก็ให้คะแนนอีกทีหนึ่งนะครับเวลาให้คะแนนต้องเขียนไว้ข้างหลังไหมคะใช่ครับอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราให้คะแนนเราก็ใช้ปากกาเนี่ยเขียน point ว่า2คะแนน and yeah after you pair up you discuss and give the point the score you write down the score at the front at the back of the sheet เขียนที่หลังชีทนะครับเอาใหม่นะคะสมมติว่าเรามีคนละ2ใบใช่ไหมคะหนูก็เดินไปเต้นไปอุ๊ยไปเจอพี่คนนี้ขอดูของพี่สิคะของพี่อยู่ไหนคะ Okay I dance and I see her and she will show me the card Okay diversity and I said delicate I like her more than mine you know like both of us had 7 points altogether I give her 5 mine 2 Okay and we have to discuss because we can give only one time score We can keep only one time. Okay. 5, is that okay? And I'm 2, is that okay? Okay. Write it down 5. And mine, I write it down 2. Okay. And when the song starts, I dance and I go to another one. Okay. What is that? Wear the long skirt, the wrap one. Okay. I don't like it at all. I give you, what do you think? 3 okay and you 4 okay never mind and I write down 3 and he write down 4 and then we go around like this okay and I have to write down the score ว่าจะเวลา discuss กันว่าให้คะแนนยังไงก็คือช่วยกันคิดครับว่าคะแนนเต็มอยู่แค่7เนี่ยถ้าจับคู่กันแล้วเนี่ยคิดว่าคะแนนอันไหนอย่างเช่น2อันเนี้ย2ใบเนี้ยคิดว่าไหนคะแนนมากกว่ากันแต่บวกกันให้ได้7อาจจะเป็น3หรือ4ก็ได้เดี๋ยวเราทำ5 รอบนะคะสิ่งนี้คือบางทีเนี่ยเวลาเราคิดเราทำค่ะเราคิดทำอะไรเนี่ยด้วยตัวเองแต่ค่ะเราอาจจะไม่คุ้นเคยที่ต้องมาคิดร่วมกันนะคะตรงนี้อาจจะเป็นประสบการณ์สั้นๆที่มันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวลองมาดูว่าไปทางไหนเดี๋ยวจะบอกว่าทำนี้แล้วได้อะไรขึ้นมาเดี๋ยวลองทำดูก่อนครับพร้อมครับเข้าใจยังครับ You get that You get that ไม่มีอะไรถูกผิดครับทำสนุกแล้วเดี๋ยวเราจะดูกันว่าผลมันคืออะไรนะครับก็ยืนกันหน่อยไหมคะทั้งห้องเลยเดี๋ยวเราทำด้วยค่ะใครมีท่าเต้นอะไรหรือใครจะรำอะไรได้เลยนะคะพี่เรนขอเพลงเลยค่ะพร้อมค่ะขอเพลงครับดังๆได้เลยค่ะยืนขึ้นครับ stand up stand up ก็เดิน random เดินไปเรื่อยๆเนี่ยครับเดินไปเดินมาแยกโต๊ะข้ามไปเดินไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับแบบพี่กบเลยครับเดินไปเรื่อยๆเดินครับเดินหน่อยครับเดินไม่เอาเดินครับเดินไม่ก่อกลุ่มครับช่วยเดินครับเดินยังอย่าเพิ่งให้คะแนน no just walk เดินครับเดินอย่าอยู่เฉยๆเดินครับเดินครับเดินไม่เดินผมไม่ปิดเพลงเดินครับเดินอย่าเพิ่งดิสคัสกันครับเดินก่อนครับเดิน just walk don't stand just walk ปิดเพลงแป๊บนึงครับ
หยุดก่อนจับคู่กันยังครับเห็นเมื่อกี้เห็นจับคู่กันแล้วใช่ไหมครับจับคู่ก่อนจับคู่ให้คะแนน2 ใบเนี่ยรวมกันได้7ห้ามให้3 ครึ่งนะครับ3 หรือ 4 เท่านั้นห้ามมีคะแนนครึ่ง3 กับ 4 3 or 4 not 3 and a half 3 and a half no ใครไม่มีคู่คะ no just discuss The score is only 1, 2, 3, 4, 5, or 7. You Maybe. cannot give like 3.5, 4.6. No. ให้คะแนนกันยังครับแล้วเสร็จแล้วก็เขียนคะแนนหลังใบนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปขอให้เดินไปเดินมาหน่อยนะครับอย่าอยู่กับที่แล้วก็ห้ามจับกลุ่มเดิมคนเดิมนะครับพร้อมหรือยังพร้อมยังครับพร้อมยังครับพร้อมยังครับ Are you ready ยกมือหน่อยว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนคู่แล้วจะได้เปิดเพลงครั้งต่อไปขอให้เดินนะครับเดี๋ยวถ้าเรายกมือหมายความว่าทุกคนพร้อมที่จะเปลี่ยนรอบแล้วนะครับพร้อมยังครับ Raise your hand if you are ready Okay, next round. ขอให้เดินนะครับเดินอย่าอยู่กับที่Next เพลงครับ round. ขอ Walk เพลง around until you find another เดิน person. ครับช่วยเดิน Walk around. Come นี่เดิน on. แบบเขาครับเต้นไปหน่อยนึงเดินครับเดินอย่าพึ่งครับให้เพลงหยุดก่อนแล้วค่อยให้คะแนนเดินครับเดินช่วยเดินด้วยครับพี่กุ้งเดินก่อนอย่าเพิ่งอยู่กับที่ยังไม่ใช่จับคู่เดินหน่อยครับเดินครับอย่าอยู่ประจำกลุ่มเดินด้วยครับอย่าเพิ่งจับคู่ครับหยุดเพลงจับคู่ครับจับคู่จับคู่ครับอย่าให้ซ้ำเหมือนเดิมนะครับไม่ให้ซ้ำนะครับแพรอัพจับคู่ครับแล้วก็ให้คะแนนนี่ครั้งที่2แล้วให้คะแนนเสร็จแล้วยกมือขึ้นนะครับจะได้รู้ว่าเสร็จแล้วแล้วก็ให้คะแนนข้างหลังที่เราเขียนนะครับเสร็จหรือยังเสร็จแล้วยกมือขึ้นครับ Are you ready เสร็จหรือยังครับ Finish. All right. ยกมือขึ้นถ้าเสร็จแล้ว If you finish, just raise your hand up, please. If you finish, please raise your hand up, please. ไม่ต้องซีเรียสครับไม่มีอะไรถูกผิดจริงๆก็มี Okay. เพลงรอบต่อไปครับรอบนี้รอบที่ Next 3 round. ช่วยเดินครับอย่าอยู่กับที่ครับมันเป็นการแรนดอมงั้นก็ให้คนเดินมาช่วยเดินหน่อยครับใครเดินไหวก็เดินครับอย่าเพิ่งจับคู่เดินไปกันก่อนอย่าอยู่นิ่งกับที่ไม่เอาครับเดินครับเดินคนไหนเดินได้ก็เดินเราจะทำครีเอทีฟครับโทริซึมเราต้องแอคทีฟนะครับแอคทีฟหน่อยครับจับคู่ครับหยุดเพลงครับจับคู่กันครับเสร็จแล้วยกมือขึ้นนะครับเสร็จแล้วยกมือขึ้นเลยครับยกสูงครับเสร็จแล้วยกมือขึ้นนะครับไม่ต้องเสียเวลาเยอะมากครับเราเล่นกันสนุก
จะเปลี่ยนแล้วนะครับเสร็จยัง